วันชิมเลยมือนี่แหละคนทำอ๋อตะเกียบมาแล้วครับวันนี้เราจะมากินซาซิมิอะไรนะแชกำเพิ่งได้มาเมื่อกี้โดยพี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ตจิ๊กได้มาใช่ไหมเมื่อกี้นี่เงียบเลยงิกจะสั่นดิจะสั่นนี่กินวาซาบิก่อนนะครับช่วยโอ้ไม่คอมเคยตายเถอะโรบินทำไมอ่ะเพิ่งเคยกินแชกำซาซิมิครับบอกว่าเด็ดมากนี่เด็ดมาเต็มจานแล้วนี่ครับพุงครับกระแมวไม่ทันคืออะไรคุณมาดู
ลือดอยู่สีแดงน่าอร่อยเนี่ยนี่เป็นน้ำเชื้อของปลานะครับเตรียมเขาเตรียมสัมผัสอยู่ชิมเลยมือนี่แหละคนทำอ๋อตะเกียบมาแล้วครับวันนี้เราจะมากินซาซิมิอะไรนะแชกำเพิ่งได้มาเมื่อกี้โดยพี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ตจิ๊กได้มาใช่ไหมเมื่อกี้นี่เงียบเลยงิกจะสั่นจะสั่นกินวาซาบิก่อนนะครับมาช่วยโอ้ไมโคร
ไม่ตายเถอะโรบิน ทำไมอ่ะ เพิ่งเคยกินแชกำซาซิมิครับบอกว่าเด็ดมากเนี่ยเด็ดมาเต็มจานแล้วเนี่ย นี่ครับพุงครับกระแมวไม่ทัน อร่อยพี่เจ๋ลอง มา ใคร ล ล อง ง มา มา ตอนลงที่ตั้งทำมือคอลูกตัวนี้จริงนะพี่เสก มือออกเลยอ่ะ ญี่ปุ่นนี่ชอบมากเลยพี่แชกำดิบ แจกกำดิบนะครับโอ้เดี๋ยวขอ2 ชิ้นได้ไหมน่ากินนะ อร่อยมากพี่เนื้อนุ่มแบบ ละมุนละไม ลงเรือหลายรอบเพิ่งเคยได้ในแชก เป็นนางหินโอ้ยชิ เหมือนกินในโคจิเลยอร่อยมากโคจิ ำยอด อร่อยครับอร่อย เฮ้ย สุดยอด นี่เบียร์ใครไม่เบียร์ผมหรือเปล่า ไม่ใช่เนื้อมันเหมือนปลาในโคจิเลย